น้ำนะระวังลื่นว้าวสวยมากครับเพื่อนๆทุกคนก่อนจะขึ้นนะมันหนักเหนื่อยมากเนี่ยระวังล้มเมื่อกี้เราล้มโอเคเราต้องลงน้ำแล้วก็เดินไปทางน้ำได้ไหมโอ้น้ำเย็นมากเย็นมากล้มมาได้นะคะที่อุทยานขอป่าบ้าข้ามนะตอนนี้กลัวต้องตกน้ำมากต้องแบบตอนนี้มือแบบกลัวต้องตกน้ำแล้วมันจะขึ้นไม่หนักเลยเชี่ยมันเรียนปีนเขาเลย